นั่นแหละการเริ่มมาซื้อนี่มันเป็นคนมาที่เราบังขอเบี้ยมันทรงขอซ้อนก็ซ้อนผมป้าอีกผมบิ๊กไปเนี่ยถ่ายจะอี้ถ่ายกันเดี๋ยวเจ้าไข่มุนลักมองอย่าพึ่งกันหาโก้มองก็หายนี่โอ้งุ้มหอยกับเดี๋ยวไหนอย่างผืนแม่เฮ้ยแล้วเอาไปดมละเดี๋ยวหนาวแล้วเนี่ยกระโห่เนาะปลาเลยก้อนปลาลิ้นเนี่ยปลากระโห่อีโอ้ปลาไหน
ต้องมันใจต้องมาจับก้าวตัวนี้ไว้ประกอบเลยล่ะหัวมันย้อนนี้เข้าไปเลยหัวโอ้ยเอ็งหัวโอ้ยวัมหัวกบกันเลยวัมมันย้ำจุ่มหัวนะคะอันละไม่ก็ไม่ก็ฟองครบจะแป่ละเด็กน้อยใหม่เพิ่งหมุนมินฟองเฉยนะเฉยเพิ่งหมุนมินหนีแต่เว้ยสกัดปักไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่ล่ะเอาเรือเข้าไปเดินน้อยหน่อยนั่นเขาแล้วนะนั่นเอาเรือเข้าน้อยหน่อยเอาเรือเข้าน้อยหน่อย
อยู่ข้างนอกนี่อยู่ข้างนอกนี่งาว เอาแล้วก็ได้แล้ว แรงแล้ว ก้อย แรงแล้วมันเข้ามาแล้ว ป๋าดิแบ่งโซ่ไปกันนี่จกเงี่ยงจกปากไว้ครับจกปากกันเอาไว้ล็อกดีๆนัดกง เนี่ยเจ้าของจำขนาดเนาะจำขนาดหน้าไปกำเนี่ย ล็อกไว้เลย เดี๋ยวระวังมันดินแล้วมันจะนี่ครับ แพงเนอะป๋านี่นะ เดี๋ยวก่อนเอากระชังอันนี้ก่อน ถ้าเอากระจำเนี่ยหัวเลย เออ โอเคขอบคุณครับไอ้กู ครับ ต้องเป็นนายจับหนูเป็นคนจับ นี่ครับกงป๋าเข้ากันดีน่าจับ ก็เอาไปแล้ว